วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทนี่ไทยแทรเวลนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำซุปปลาสไตล์กรีกกันค่ะอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะเหมาะกับซุปร้อนๆมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่แม่สามีชอบทำให้ทานนะคะในช่วงหน้าหนาวนะคะแล้วเราก็ชอบกันมากๆเลยค่ะทานง่ายนะคะสบายท้องค่ะวัตถุดิบหลักๆนะคะก็จะมีมันฝรั่งค่ะข้าวแล้วก็ปลาค่ะก่อนอื่นนะคะมิล่าจะขออนุญาตนะคะพาทุกคนไปตลาดไลกี้กันก่อนค่ะเพื่อไปซื้อมันฝรั่งให้แม่สามีค่ะจากบ้านเราไปตลาดนะคะระยะทางไม่ไกลเลยค่ะขับรถไม่ถึง400กิโลเมตรเองค่ะสะดวกมากๆเลยค่ะนี่ก็คือ Lidl นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเราจะมาจอดตรง China Planet เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะเราก็จอดรถเรียบร้อยเลยนะคะเราจะจอดไว้ข้างนอกนะคะเพราะว่าข้างในหาที่จอดรถยากค่ะเกลียวอะ Golf, yes. คือท้ายตลาดนะคะทางก็จะแคบๆแบบนี้นะคะมาดูกันนะคะว่าช่วงนี้เขาขายอะไรกัน Kastana. คัสตันอะ Kastana, ora. นี่นะคะก็มีร้านขายปลา ปกตินะคะเราต้องมาตอนเช้าๆนะคะเพราะว่าจะมีปลาสดผักสดนะคะตอนนี้ก็เรามาสายแล้วนะประมาณ9:30นะคะพอเดินเข้าไปในตลาดนะคะเราก็เจอกับร้านมันฝรั่งทันทีเลยค่ะแต่ยังไม่รีบซื้อนะคะเราขอเดินวน1 รอบก่อนค่ะดูทั้งราคาและคุณภาพนะคะของแต่ละร้านค่ะเปรียบเทียบกันไปเรื่อยๆก่อนค่ะ Price per kilo. อันนี้ราคาต่อ1กิโลนะคะนี่นะคะช่วงนี้ก็จะเห็นร้านขายส้มเยอะหน่อยนะคะ Plátano, apple. Apple and orange, like that's Ελάτε, τραγανά, μίλαμε ένα ευρώ. นี่นะคะ นี่คือราคากระเทียมของที่นี่นะคะ This is per kilo or just one this one piece. ก็คือกำนี้นะคะราคา2 ยูโรนะคะ For heavy things, like if you see something heavy like fruit or potato, this is per kilo. The price if you นี่นะคะสองฝั่งข้างทางก็จะมีผักผลไม้นะคะ What is this? this is honey. Honey and They have garlic, pickle garlic too, right? this is like pickled garlic. เขามีกระเทียมดองด้วยนะคะเนี่ยคล้ายๆบ้านเรานะคะจะใส่ขวด ช่วงนี้ก็จะมีแอปเปิลนะคะแล้วก็ส้มนะคะ It's kind of so small. วันนี้ของทุกอย่าง Small. บรอกโคลี1 ยูโรนะคะพอเดินครบ1 รอบแล้วนะคะเราคิดว่าร้านแรกที่เราดูไว้นะคะน่าซื้อที่สุดเลยค่ะทั้งขนาดของมันฝรั่งและราคาก็โอเคมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปซื้อที่ร้านแรกกันเลยค่ะพ่อค้าขายมันฝรั่งเห็นเราเดินถือกล้องไปด้วยนะคะทำหน้าตกใจนิดนึงนะคะแล้วก็ถามประมาณว่ามาจากหน่วยงานไหนหรือเปล่านะคะเหมือนเขานึกว่าเราเป็นตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ตรวจจับภาษีนะคะอะไรประมาณนั้นเราก็เลยรีบตอบไปเลยค่ะว่าไม่ใช่ค่ะพอเขารู้ว่าเรามาถ่าย YouTube นะคะเขาก็หัวเราะเลยค่ะ Όχι, κάνει βιντεάκι, είναι Ταϊλάνδες. สีหน้าจากที่เกรงๆนะคะกลายเป็นยิ้มกว้างเลยค่ะ Ευχαριστούμε.
นี่นะคะเราได้มันฝรั่งมาแล้วนะคะส่วนปลาที่เราจะทำซุปในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นปลาแช่แข็งแทนค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะนี่ค่ะทางนี้นะคะมิล่าจะชอบใช้เป็นทางลัดนะคะมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่กาลาวินิตี้นะคะมิล่าจะชอบเอามอเตอร์ไซค์มานะคะเพราะว่าไม่ไกลจากที่บ้านนะคะบ้านเราจะอยู่ตรงนู้นบ้านหลังนี้โชคดีมากค่ะอยู่ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ต้องขับรถไปให้เปลืองน้ำมันเลยค่ะเดินมาค่ะนี่คือกาลาวินิตี้นี่นะคะนี่ค่ะก็จะมีแอปเปิลเหมือนเดิมนะคะ I think they have sweet potato. is coconut 2 ยูโรนะคะนี่นะคะก็จะมีของอย่างปลาหมึกนะคะแช่แข็งนะคะก็จะราคา19 ยูโรนะคะประมาณนี้นะคะจะมีทั้งหมึกกระดองในราคา14 ยูโรนะคะแล้วก็จะมีแบบพวกหนวดปลาหมึกอย่างนี้นะคะในราคา16 ยูโรนะคะแล้วก็จะมีแบบพวกเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะราคา6 ยูโรค่ะ5 ยูโรก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนพวกปลาหมึกนะคะในราคาประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีหอยแมลงภู่นะคะปกติก็จะเป็นอยู่ในแบบนี้นะคะ5 ยูโรค่ะหรือจะเอาแบบที่แกะเปลือกแล้วนะคะก็จะประมาณ3 ยูโรค่ะกุ้งก็จะในราคา8 ยูโร5 ยูโรนะคะแต่นี้จะเป็นไซส์เล็กลงมานิดนึงนะคะก็จะราคา4 ยูโรนะคะสำหรับปลาวันนี้นะคะเราจะใช้ปลาอยู่2ชนิดค่ะโกกิโนบซาโรค่ะหรือปลากระพงเนื้อแดงนะคะบากาเลียโรชหรือปลาคอสนะคะการใช้ปลา2ชนิดนี้ผสมกันนะคะจะทำให้น้ำซุปหวานนะคะและได้เนื้อสัมผัสที่หลากหลายขึ้นค่ะถ้าใครนะคะหาปลา2ชนิดนี้ไม่ได้นะคะก็สามารถใช้เป็นปลาอย่างอื่นแทนได้นะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะมิล่าคิดว่านะคะปลากระพงหรือปลาทับทิมก็น่าจะเข้ากันดีกับเมนูนี้นะคะเพราะเป็นปลาเนื้อแน่นพอสมควรค่ะและมีรสที่ไม่แรงเกินไปค่ะทำซุปออกมาน่าจะอร่อยเหมือนกันค่ะเราจะเอาปลาที่เราได้มานะคะมาแช่น้ำก่อนนะคะเพื่อให้น้ำแข็งละลายนะคะOh, it's too big. Okay, we'll Maybe make you it put a little more bit water. Yes. Okay. I will go to cut the celery for you. Okay. Cut the celery and we can prepare The ingredient. the ingredients. โอเคไปค่ะเราไปตัดเซเลอรี่ที่สวนกันดีกว่าค่ะ What are you doing คะ Cut this for to put it everywhere. They are this pink. The pink flowers They're all the summer. They have flowers all the summer. This. You start to growing now Yeah. Now it's cut. It will be soon spring. Look. it starts coming อันนี้คือต้นกุหลาบของเรานะคะแล้วก็มีน้องอันนี้นะคะน่าจะไฮยาซีนนะคะอันนี้กลิ่นหอมมากค่ะตรงนู้นก็มีนะคะเยอะมากค่ะพาไปดูค่ะมิล่าตัดออกไปบางส่วนแล้วนะคะใส่ในแจกันหอมมากค่ะดอกนี้กลิ่นอโรมามากค่ะเขาจะออกในช่วงฤดูหนาวนะคะทนต่ออากาศหนาวมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นพุ่มแบบนี้นะคะสวยมากค่ะฮัลโหลค่ะ You awake เหรอมาเกล่ะฮะเราจะไปตัดเซลารี่กันนะคะนี่ก็คือบรรยากาศหน้าหนาวนะคะทุกอย่างก็จะแห้งแบบนี้นะคะเหลือแต่กิ่งนะคะเหลือแต่กิ่งก้านนะคะอันนี้ก็คือต้นแอปเปิลนะคะ
อันนี้ก็คือปิกนะคะ ต้นองุ่นนะคะ ต้นองุ่นเราก็ตัดกิ่งเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเติบโตในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่จะมาถึงนะคะ เราก็ต้องตัดเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มตัดกิ่งแล้วค่ะพ่อเพิ่งตัดไปนะคะ อันนี้คือต้นเชอร์รี่นะคะ ต้นเชอร์รี่เปรี้ยวลูกก็จะเล็กๆนะคะสำหรับทำแยม นี่นะคะคือต้นกระเทียมนะคะที่เราปลูกคราวที่แล้วนะคะ ก็คือน้องเริ่มขึ้นดีแล้วนะคะเนี่ยปีนี้เราจะได้กินกระเทียมกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพวกกระหล่ำนะคะ ที่ยังสามารถปลูกได้นะคะในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะคะอันนี้มิล่าเพิ่งถอนต้นพริกไปนะคะ เพราะว่ามีแต่ต้นแห้งๆนะคะ แต่ก็ยังมีแบบเมล็ดพริกอยู่ตามพื้นนะคะ ก็คิดว่าเขาน่าจะงอกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีซาลารี่ตอนนี้เราจะตัดตรงนี้นะคะไปให้แม่สามีใส่ข้าวต้มดีนักแลนะคะ กลิ่นหอม เดี๋ยวเราไปล้างกันค่ะ ไปกันค่ะ You come to check me I do a good job or not right Oh, I just went out. I do a good job all the time. Cut too much. It's okay because I want some Yeah. Ah, okay. Yeah. yeah วัตถุดิบที่เราใช้ทำน้ำซุปนะคะ ก็มีหอมหัวใหญ่3หัวค่ะ มันฝรั่ง2หัวแล้วก็แครอทค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นแครอทหัวเล็กนะคะ ใช้ประมาณ5หัวค่ะ จากนั้นนะคะใส่เกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ And of course, oil. ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เราก็จะหั่นให้ได้ทรงประมาณนี้นะคะ บ้านนี้นะคะเวลาทำกับข้าวนะคะ จะไม่ได้ใช้ตาช่างเหมือนบ้านอื่นๆนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้สายตาในการกะปริมาณเอาค่ะ เราก็ค่อยๆเติมและค่อยๆปรุงนะคะ ปรับรสชาติไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้รสชาติที่ลงตัวตามที่เราต้องการค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ทุกอย่างสุกนะคะ เราก็มาเตรียมข้าวไว้สำหรับใส่ในซุปกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ข้าว1แก้วค่ะ ปริมาณนี้นะคะทานได้ประมาณ4คนนะคะ ส่วนพ่อสามีนะคะก็รับหน้าที่ทำความสะอาดปลาค่ะ You make like this. Yeah, and then we mustn't throw all the clothes afterwards. We wear this. เชฟโฟเกตนะคะ Never wear it. I have to. วันนี้นะคะแม่สามีรับบทเป็นหัวหน้าเชฟค่ะ คอยดูแลความเรียบร้อยทุกขั้นตอนนะคะ พอเห็นพ่อสามีไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนปุ๊บแม่สามีรีบหยิบมาใส่ให้ทันทีเลยค่ะ หัวหน้าเชฟของเรานี่ตรวจงานละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ จากนั้นต้มต่ออีกประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เติมเกลือและพริกไทยลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะปลาค่อนข้างตัวใหญ่ค่ะ เลยขอปรับรสชาติเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ให้เข้มข้นขึ้นค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปค่ะ และต้มต่ออีกสักพักนะคะ จนปลาสุกดีค่ะ พอใส่ซาลารี่เข้าไปนะคะ กลิ่นหอมเลยค่ะ It smell nice after we put the celery It's a nice food. Yeah it look healthy พอปลาสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาแล้วค่ะ ตักปลาออกมาพักไว้ก่อนค่ะ Right. Okay. You would take a big plate from there and put the nice pieces, okay? You steal the food อ่ะ Try if it's okay. Ah, it's hot. It's very hot. We put out. So, this now we have to put there. จากนั้นนะคะเราจะแยกผักแล้วก็น้ำสต๊อกออกจากกันค่ะ เพราะเราจะนำผักทั้งหมดนะคะไปปั่นค่ะ เพื่อให้ได้น้ำซุปที่เข้มข้นและหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ The soup here inside. Put mix it. Inside for everything.
ได้น้ำซุปที่เนียนขึ้นนะคะ เราก็ใส่ข้าวที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ต้มต่อจนข้าวสุกนะคะ ช่วงนี้นะคะมิล่าก็รับหน้าที่เป็นคนแกะปลาค่ะคอยเอาหนังและก้างออกนะคะ ก็แอบสังเกตเห็นนะคะว่าก้างปลาตัวนี้นะคะ เรียงตัวชิดกันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็แปลกดีนะคะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยค่ะ พอทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะมิล่าก็จะแยกเนื้อปลาออกไว้อีกจานหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใส่กลับไปในหม้อนะคะ เราจะโรยเกลือแล้วก็พริกไทยเพิ่มไปอีกเล็กน้อยนะคะ ก่อนทานค่ะ และข้าวของเรานะคะที่ต้มไว้นะคะ ก็สุกได้ที่พอดีเลยค่ะ ก่อนตักเสิร์ฟนะคะ เราจะเพิ่มน้ำมะนาวเลมอนลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ช่วยตัดกลิ่นคาวของปลานะคะซุปปลาหม้อนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ และดีต่อสุขภาพค่ะ You know how much you want? enough ค่ะ Okay, little. thank you Vai just so si che si spiega. We'll put for this. listo เวลาเราใส่ปลานะคะ เราก็จะตักนะคะ ปลาเนื้อแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลานี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามและดูจนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ทุกคนอยากเข้าครัวทำซุปปลาอุ่นๆทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ Tiny Thai Travel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Andiamo. Signores. Che grande. Bene, non capito.